พิมพ์งานแล้วลืมเปลี่ยนภาษาใช่ไหมวันนี้ผมจะมาแจกโปรแกรมช่วยแก้ปัญหานี้ไปดูกันเลยสวัสดีครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในต้นคลิปนะครับวันนี้ผมจะมาแจกตัวโปรแกรมที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขเวลาเราลืมเปลี่ยนภาษานะครับสมมติว่าผมพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับแล้วผมก้มหน้าก้มตาพิมพ์อย่างเดียวเลยผมลืมเปลี่ยนภาษานะครับทำยังไงโปรแกรมนี้นะครับจะช่วยแก้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วแค่กด enter ไป1 ครั้งนี่เห็นไหมครับอันนี้ผมน่าจะเรียงลำดับผิดนี่เราสามารถเว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ได้เลยนี่เห็นไหมครับก็จะตัวโปรแกรมก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติเลยนะครับก็สามารถใช้ได้กับทุกแอปนะครับนี่สมมติเราจะพิมพ์หาเพื่อนไม่ว่าแอปไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะ Word Excel PowerPoint หรือว่าจะเป็นDiscord นะครับ Garena หรือจะเป็น Facebook Line IG นะครับที่อยู่ในเครื่องคอมของเรานะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดไฟล์มานะครับก็ให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับซึ่งจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของผมเองนะครับก็สามารถถ้าชื่นชอบก็สามารถสนับสนุนผมได้ตรงนี้นะครับแล้วก็หากอยากให้ทำไฟล์อะไรมาแจกก็สามารถพิมพ์ขอไว้ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านนะครับแล้วก็จะมาตอบกลับนะครับเข้ามาแล้วก็กดคลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลดไฟล์นะครับแล้วก็รอประมาณ10 วินะครับไม่นานมากนะครับแล้วมาขึ้นสีเขียวแล้วก็กดคลิกที่นี่อีกครั้งได้เลยนะครับก็ผมจะใส่ไฟล์ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากปล่อยคลิปผมจะเพิ่มไฟล์ลงไปให้นะครับก็เมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะครับหน้าตาตัวโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับให้เราดับเบิลคลิก1 ครั้งนะครับไม่ขึ้นอะไรมาใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจนะครับให้เราไปดูตรงนี้นะครับนี่จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ก็ตัวโปรแกรมนะครับจะมีฟังก์ชันใช้งานหลักๆก็คือการแจ้งเตือนของเสียงนะครับพักการทำงานนะครับเปิดพร้อมกับ Windows เปิดพร้อมกับ Windows นะครับแนะนำให้เปิดไฟนะครับใครที่ใช้ทำงานบ่อยๆนะครับก็เปิดเครื่องมาก็สามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกดเปิดโปรแกรมทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับก็ตรงนี้จะมีสนับสนุนผู้พัฒนาก็คือถ้าชื่นชอบก็สามารถขออภัยครับถ้าชื่นชอบก็สามารถสนับสนุนผมในหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับก็ฟังก์ชันหลักๆนะครับก็มีเปิดปิดเสียงนะครับเปิดปิดเสียงก็คือ F9 นะครับแล้วกด F9 เนี่ยเวลา Enter แก้ไปก็จะไม่มีเสียงครับกด F9 อีกครั้งเสียงก็จะกลับมาเห็นไหมครับแล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันย้อนกลับการทำล่าสุดนะครับก็สมมุติเราพิมพ์ไปใช่ไหมครับแล้วกด Ctrl F8 ก็จะกลับมาแบบเดิมนะครับขออภัยครับแล้วก็จะมีในส่วนของการพักการทำงานนะครับก็คือ F10 นะครับนี่ก็ลองกดใช้งานกันดูหรือว่าใครอยากจะมาพักการทำงานโดยคลิกขวาแล้วกดตรงนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับหากชื่นชอบผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนผมก็ได้นะครับก็อยากให้ทำไฟล์อะไรมาแจกอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ